สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Upper Vision Sport กลับมาอีกครั้งกับการวิเคราะห์มวยสำหรับคู่นี้นี่เป็นสินสมุทรกลิ่นมีชกกับยูเซฟอาซูอีครับซึ่งคู่นี้เนี่ยจะชกกันในวันที่5ตุลาคมนี้นะครับที่เวทีมวยลุมพินีครับสำหรับสินสมุทรเนี่ยหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วก็เป็นน้องชายของสุสาครนะก็เคยได้โอกาสชิงแชมป์ของวันไปถึง2รอบนะตัวสินสมุทรอายุเนี่ยเพียงแค่28ปีเท่านั้นนะครับน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยผมว่ามันก็จะอยู่ใกล้เคียงกับรุ่นที่กำลังชกก็คือรุ่น77โลนี่แหละสินสมุทรเนี่ยเป็นนักมวยที่แน่นอนอาวุธเนี่ยหนักแรงหนักมากแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยเยอะเขาชกมาแบบทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นคาดเชือกไม่ใส่นวม5ยก3ยกไม่มียกต่อยมาหมดแต่ว่าต้องยอมรับว่าฟอร์มการชกในรายการวันเนี่ยไม่ค่อยวิวหวาเท่าไหร่ชกมาทั้งหมด7ครั้งชนะ4ครั้งแพ้เนี่ย3ครั้งแต่ต้องบอกว่า2ใน3ครั้งเนี่ยเป็นการแพ้ให้กับลิเกียนซึ่งก็เป็นแชมป์ของรายการวันก็คือแพ้ให้กับเบอร์หนึ่งในช่วงแรกที่สินสมุทรได้เข้ามาชกในวันนะก็ได้โอกาสชิงแชมป์ในช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวเองนะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นก็พลาดแพ้ไปส่งไฟฟอร์มสะดุดครับแล้วก็หลังจากที่แพ้ให้กับลิเกียนเนี่ยตัวสินสมุทรก็ดูเหมือนจะเริ่มกลับมาบ้างก็ดูเหมือนจะดูดีขึ้นชนะติดกันเนี่ย2ไฟแต่ว่าไฟล่าสุดเนี่ยเจอกับดิมิทรีก็ต้องบอกว่าพลาดอีกแล้วคือเขาเรียกว่าพลาดแบบเดิมแต่จริงๆอาจจะแพ้เพราะว่าแน่นอนคืออาจจะมีประมาทนิดนึงแต่ว่าอยากจะกลับมาสร้างฟอร์มจากที่เป็นแพ้มา2ไฟเลยพลาดตรงนี้หรือเปล่าสะดุดตรงนี้หรือเปล่าก็เป็นไปได้2ยกทำอยู่ไฟเดียวพอมายก3ก็จะแผ่วนิดนึงเพราะออกอาวุธเยอะไปหน่อยเลยสะดุดแพ้หรือเปล่าแต่หลายคนก็จะมีคอมเมนต์นะครับว่าสินสมุทรนักชกท้องบางโดนแล้วโดนอีกโดนแล้วโดนอีกไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเลยกลับกลายเป็นข้อสงสัยว่าสินสมุทรชกทุกครั้งเราจะไว้ใจเขาได้หรือเปล่าต่อให้ชนะแทบตายเลยสุดท้ายเนี่ยชอบพลาดในช่วงปลายๆแต่ยังไงก็แล้วแต่เชื่อว่าในครั้งนี้เนี่ยเขาเองอาจจะมีการปรับเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้แหละที่นักมวยมันจะพลาดแล้วพลาดอีกซ้ำๆเดิมๆต้องบอกว่าในไฟนี้ชกกับทางด้านยูเซฟนะก็ทางด้านยูเซฟเนี่ยเป็นนักมวยที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็เคยชกรายการใหญ่ๆมาทั้งนั้นก็ชกกอลี่ก็ชกมาแล้วก็เคยชกทางด้านของจิมมี่เวียโน่ด้วยที่เคยได้โอกาสชิงแชมป์กับทางด้านเพชรมรกตด้วยนะฮะคือหลายคนอาจจะไม่รู้จักครับทางด้านของยูเซฟอาซูอีครับอายุเนี่ย29ปีครับสิ่งที่สำคัญและน่าสนใจมากเขาเป็นนักมวยที่สูงมากสูงเนี่ย190เซนติเมตรก็คือสูงกว่าสินสมุทรประมาณ8เซนติเมตรก็จะเป็นรูปแบบเดียวกับลิเกียนนะที่แพ้ไป2ไฟใช่ก็คือเป็นนักมวยที่รูปร่างสูงแต่มันจะมีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งของทางด้านยูเซฟคือน้ำหนักตัวเขาเนี่ยน้อยกว่าสินสมุทรแน่นอนเพราะว่าตัวบางคือน้ำหนักที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้ชกในรุ่น77กิโลเขาจะชกอยู่ในรุ่น72กิโลก็คือมิดเดิลเวทนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจมากได้สูงก็จริงแต่บางกว่าแน่นอนแต่ฟอร์มการชกของทางด้านยูเซฟเนี่ย7-8ไฟที่ผ่านมาไม่แพ้ให้ใครเลยแล้วก็เหมือนที่เรียวบอกฟอร์มที่น่าสนใจก็คือเคยเอาชนะจิมมี่เวียโน่ซึ่งจิมมี่เวียโน่เนี่ยเป็นตัวท็อปของประเทศฝรั่งเศสเลยก็ว่าได้อันนั้นก็จริงแต่ว่าต้องมองว่าจิมมี่เวียโน่ก็อาจจะฟอร์มชกไม่ค่อยได้บ่อยเท่าไหร่ชกปีละครั้งด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเลเวลอันดับของจิมมี่เวียโน่จะลดลงหรือเปล่าทางด้านของยูเซฟก็ชกก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็แอคทีฟค่อนข้างน้อยชกประมาณปีละครั้ง2ครั้งนะก็น่าสนใจครับน่าสนใจเพราะว่าทางด้านของยูเซฟเนี่ยพูดถึงตำแหน่งในการแข่งขันชกแบบมวยสมัครเล่นเขากวาดเหรียญทองมาแบบเพียบเลยในอิฟมาเนี่ยมีเหรียญทองมาถึง5เหรียญด้วยกันซึ่งต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้ง่ายๆแล้วมันบ่งบอกถึงสไตล์การชกที่อาจจะเหมาะกับมวยสมัครเล่นรวมไปถึงนะครับการชกของเขาเนี่ยเป็นมวยซ้ายซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสินสมุทรเนี่ยเวลาเจอมวยซ้ายเนี่ยจะเป็นแบบไหนแต่คนนี้เป็นมวยที่ถนัดซ้ายแต่ข้อดีข้อหนึ่งถ้าให้องค์ตนวิเคราะห์เนี่ยคือเขาเป็นมวยที่ยืนนิ่งซึ่งสินสมุทรเนี่ยอาจจะชอบมวยแบบนี้หรือเปล่าใช่แล้วก็ต้องมองอย่างนี้ด้วยคือทางด้านของยูเซฟไม่เคยชกนวมเล็กนะนวม4 ออนนะเพราะฉะนั้นการที่เป็นมวยนิ่งยืนนิ่งอาจจะเป็นจุดอันตรายของเขาหรือเปล่าเพราะว่าการที่ตัวเองยืนนิ่งแล้วไม่โยกหัวอาจจะเป็นการที่โดนอาวุธมากขึ้นหรือเปล่าก็เป็นไปได้คือถ้าวิเคราะห์กันแบบง่ายๆเลยอาวุธหนักแรงประสบการณ์อยู่ที่สินสมุทรแบบขาดลอยเลยแต่ถ้าพูดถึงความไวความคล่องตัวแล้วก็ความแพรวๆเนี่ยอยู่ที่ยูเซฟเพราะว่าช่วงนี้ฟอร์มเนี่ยกำลังมาแน่ๆเพราะฉะนั้นทุกคนลองเปรียบเทียบดูว่านักมวยคนหนึ่งที่ตัวสูงกว่าอาวุธเยอะกว่าจะสู้กับนักมวยอีกคนหนึ่งที่ตัวเล็กกว่าฟอร์มการชกอาจจะไม่ค่อยดีมีความกดดันแต่หนักแรงโดนเมื่อไหร่หล่นเมื่อนั้นแล้วก็ต้องบอกว่าสินสมุทรก็เหมือนเป็นไฟแจ้งเกิดกลับมาอีกครั้งได้นะถ้าชนะไฟนี้ก็อาจจะมีโอกาสกลับมาชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งกับทางด้านบาโบซ่าก็ได้เพราะว่าเกมขาดแชมป์เปลี่ยนมือไปแล้วได้โอกาสชิงกับทางด้านเออเคล2 รอบแล้วแพ้ไป2 รอบแล้วกลับมาชิงครั้งที่3กับเขาคงเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นไฟนี้ห้ามแพ้ไม่ได้เขามีความตั้งใจผมว่าอาจจะตั้งใจกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาก็ว่าได้นะแล้วยังไงก็ตามผมว่าไฟนี้เนี่ยน่าจะเป็นไฟแจ้งเกิดสำหรับเขาถึงแม้ว่าตัวยูเซฟเนี่ยเอาแบบพูดตามตรงเลยคนอาจจะไม่รู้จักแต่ผมเชื่อว่าไอการที่เอานักมวยโนเนมมาแบบนี้ฝั่งยูเซฟเองก็อาจจะรู้สึกว่านี่ไงโอกาสของผมมันมาถึงแล้วต้องบอกว่าไม่มีอะไรจะเสียมีแต่ได้กับได้
ได้แพ้ก็แพ้คนที่เขาได้โอกาสชิงแชมป์แล้วก็เป็นซุปตาในไทยแล้วก็ทั้งโลกแต่ยูเซฟก็ไม่มีใครรู้จักเราอยู่แล้วชนะก็มีแต่ได้ก็ได้แพ้ก็ไม่เป็นไรก็เสมอตัวไปพูดถึงฟอร์มการชกหน่อยสำหรับครั้งนี้ถามลีโอดีกว่าว่าลีโอมองว่าฟอร์มการชกเนี่ยจะเป็นแบบไหนขึ้นมายกแรกเนี่ยสินสมุทรเดินใส่ไหมหรือว่าค่อยๆดูเชิงคิดว่าเดินใส่อยู่แล้วก็เป็นตามสไตล์นะจริงๆไฟที่แล้วสะดุดแพ้ก็คือ2ยกแรกทำได้ดีแล้วก็สะดุดแพ้ยกสุดท้ายเพราะว่าอาจจะเร่งไปนิดนึงก็ว่าไปแต่ว่าคู่ชกตัวใหญ่ตัวหนาอาจจะออกวุธแล้วไม่เคยเจ็บตัวเท่าไหร่แต่ว่าจากไฟก่อนหน้านี้ที่ชนะก่อนหน้านี้ออกวุธบู๊ตั้งแต่ยกแรกแล้วเห็นผลเลยว่าพยายามที่จะปรับเปลี่ยนสไตล์จากก่อนหน้านี้อาจจะเป็นมวยที่เตะบ้างถอยบ้างบู๊บ้างอาจจะแบบว่าเป็นสไตล์ที่หลากหลายอาจจะยังไม่เจอตัวเองเท่าไหร่แต่ว่าพอมารอบนี้เปลี่ยนสไตล์แล้วเป็นมวยที่บู๊มากขึ้นที่เนี้ยต้องดูว่าสินสมุทรจะสะดุดโดนต่อยท้องหรือเปล่าแค่นั้นเองถ้าไม่แผ่วปลายก็ยังไงก็ชนะครับแต่มองว่าทางด้านของยูเซฟไม่ได้เป็นนักมวยที่อาวุธหนักเหมือนกับคนก่อนๆที่เคยเอาชนะสินสมุทรผมว่าไอ้ตรงนี้แหละที่มันจะเป็นแฟกเตอร์สำคัญเพราะผมเชื่อว่านักมวยคนไหนก็แล้วแต่ที่ขึ้นมามีโอกาสชกในรายการวันเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยไม่มีใครวิ่งหนีแน่นอนต่างคนต่างยืนแรกยืนบวกแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าหนักเจอหนักผมว่าสินสมุทรเนี่ยยังไงก็หนักกว่าทีนี้ต้องมาดูว่าด้วยนวมเล็กแหละความแม่นของยูเซฟจะเอาชนะความหนักของสินสมุทรได้จริงๆหรือเปล่าเอาเป็นว่าฟันธงเลยดีกว่าสำหรับลีโอเนี่ยฟันธงไปที่ใครสินสมุทรอยู่แล้วสินสมุทรคิดว่าชนะแบบไหนน่าจะน็อกยก2คิดว่ายกแรกจะดูเชิงนิดนึงแล้วก็ปลายยกก็อาจจะออกอาวุธมากขึ้นทางยูเซฟก็จะเริ่มแผ่วลงนิดนึงแล้วก็ยก2ก็ใส่เต็มที่น็อกเลยนี่คือการฟันธงของลีโอสำหรับอองตวนเนี่ยต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าจะเจอกับมวยที่สูงใหญ่กว่าแต่เชื่อว่าไม่เป็นอุปสรรคสำหรับสินสมุทรแน่นอนและมั่นใจว่าครั้งนี้เนี่ยสินสมุทรกลับมาชนะน็อกได้แน่นอนนี่คือการวิเคราะห์ของเรา2คนแฟนๆทางบ้านเนี่ยคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะเชียร์ใครคอมเมนต์มาบอกได้เลยครับแล้วก็แน่นอนถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง Upper Vision Sport กับการวิเคราะห์มวยครับ